โอนมือจุกเธอได้ช่วยว่าเนี่ยข่าวคือเลือกอันเหรอเป็นไปเลยก็บอกของไม่ได้นั่นน่ะอันนี้ไซเลียบองบนไซเลีย Oh no อย่าเอ๊โอนมือจุกเธอได้ช่วยว่าเนี่ย